เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคการเปลี่ยนสีฟันของรูปถ่ายนะครับจากถ่ายรูปออกมาเนี่ยแล้วสีฟันมันดูเหลืองมันดูไม่ขาวเนี่ยนะครับเปลี่ยนให้ขาวได้แบบเร็วๆง่ายๆใน Photoshop ครับ Preview ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Photo Hack นะครับถ่ายรูปออกมาแล้วฟันเหลืองเนี่ยรูปมันคงดูไม่สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู Photoshop กันดีกว่าอันนี้ก็เป็นรูปที่เตรียมไว้ใน Photoshop นะครับถ้าใครอยากจะโหลดเอาไปลองทำตามเนี่ยก็สามารถโหลดได้นะครับรูปนี้จะเห็นว่าฟันเหลืองมากเลยนะครับอยากจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีขาวเนี่ยทำยังไงอันดับแรกเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ Adjustment Layer เลือกที่ Hue and Saturation ก่อนนะครับ Hue and Saturation เนี่ยก็คือเครื่องมือในการปรับสีปรับความสดของภาพแล้วก็ปรับความสว่างของภาพนะครับเทคนิคในการเปลี่ยนสีฟันเนี่ยนะครับก็คือเราจะใช้ Hue and Saturation เนี่ยเลือกเฉพาะส่วนของฟันที่มันมีสีเหลืองเนี่ยนะครับเลือกแล้วก็ไปลด Saturation เพิ่ม Lightness ปรับ Hue นิดเดียวให้มันกลับมาดูขาวสำหรับเทคนิคก็คือนะครับให้เราไปใช้นิ้วตรงนี้นะครับเครื่องมือนิ้วที่มีลูกศรซ้ายขวาเนี่ยเลือกเข้ามาอันนี้มันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เลือกสีเลือกไปแล้วก็ไปจิ้มที่ฟันนะครับพอจิ้มที่ฟันเสร็จนะครับหมายความว่าสีของฟันเนี่ยมันถูกเลือกแล้วแต่เราจะมั่นใจว่ามันถูกเลือกได้หมดนะครับวิธีการก็คือเราปรับฮิวเนี่ยก็คือสีเนี่ยปรับไปทางขวาสุดปรับแซทูเรชันเนี่ยไปทางขวาสุดเพื่อที่จะเห็นว่าสีตรงไหนของฟันเนี่ยมันถูกเลือกแล้วก็ไม่ถูกเลือกบ้างนะครับอันนี้คือสีฟันเนี่ยเห็นไหมครับมันถูกเลือกค่อนข้างจะครบแล้วแต่มันมีส่วนอื่นที่ติดมาด้วยนะครับเราจะทำให้ส่วนเฉพาะฟันเนี่ยมันถูกเลือกให้มากที่สุดให้ครอบคลุมพื้นที่ฟันมากที่สุดเราลงมาดูข้างล่างตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้เราจะเห็นจุด4จุดเนี่ยก็คือ1 2 3 4เนี่ยมันคือช่วงสีที่นิ้วเนี่ยมันจิ้มเนี่ยมันเลือกไปเราต้องกำหนดช่วงสีเนี่ยให้มันครอบคลุมฟันมากที่สุดแล้วก็เลื่อนทางซ้ายเนี่ยเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนตุ่มขวาเข้ามาเพื่อที่จะกำหนดความแคบหรือว่าช่วงสีเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับฟันมากที่สุดแล้วเรานะครับเราก็เอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้ตรงกลางแล้วก็ปรับเลื่อนซ้ายขวาออกมาให้มันกินพื้นที่ฟันมากที่สุดตอนนี้เห็นว่าพื้นที่ฟันเนี่ยมันถูกกินมากที่สุดแล้วนะครับคือมันจะเป็นสีน้ำเงินแทบทั้งหมดละนะครับแต่ช่วงขอบเนี่ยมันจะดูยึกยึกจักจักมันดูไม่ค่อยสมูทใช่ไหมครับมันดูไม่ค่อยนุ่มวิธีการให้ทำให้นุ่มก็คือเราไปแยกไอ้ตุ่มสองอันซ้ายขวาเนี่ยที่เราหดเข้ามาเนี่ยเราไปแยกออกหน่อยแยกออกนิดเดียวนะครับแยกออกไล่แยกออกให้สีเนี่ยมันใกล้เคียงฟันมากที่สุดเนี่ยอยู่เฉพาะฟันมากที่สุดข้างในเนี่ยมันไม่ถูกเลือกเพราะว่ามันมองไม่เห็นมันจะกลายเป็นสีส้มมันจะเป็นสีแดงสีเนื้อใช่ไหมครับเพราะว่ามันอยู่ลึกมันแสงมันไปไม่ถึงข้างในเนี่ยเราไม่ซีเรียสอยู่ละเรามองไม่เห็นเราต้องการฟันข้างหน้าที่สุดนะครับแล้วตรงไอ้ส่วนตรงนี้ล่ะทำยังไงไม่เป็นไรปล่อยมันอีกนะครับพอเลือกเสร็จแล้วนะครับเราปรับค่า Hue Saturation เนี่ยกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมวิธีการปรับก็คือให้ดับเบิลคลิกไปที่ค่า Hue แล้วก็ค่า Saturation นะครับแล้วจะทำให้ขาวก็คือเราไปลดค่า Saturation ลดลงมานะครับเห็นไหมครับจากสีเหลืองเนี่ยกลายเป็นสีขาวแล้วแต่มันยังขาวไม่ใสแล้วก็ปรับตัว Lightness ก็คือความสว่างของสีขาวเนี่ยปรับขึ้นไปอีกแล้วก็ลด Hue ปรับเล่นกับค่า Hue ให้ฟันเนี่ยมันกลับมาดูขาวใสมากที่สุดโดยการที่เราเนี่ยไปเล่นกับ Hue Saturation Lightness นั่นเองนะครับแค่นี้ผมว่าเราก็พอใจแล้วแหละฟันขาวอยากได้ขาวมากก็คือปรับ Lightness ไปทางขวาให้มันขาวมากๆนะครับปรับ Saturation ลงไปเล่นกับ Hue หน่อยให้มันติดโทนอะไรก็แล้วแต่ความชอบของเราแค่นี้เองครับขาวแล้วแต่ส่วนหน้าถูกเลือกไปด้วยใช่ไหมครับตรงนี้ส่วนเลือกไปด้วยจะทำยังไงล่ะใช้ Layer Mask ครับปิดไปนะครับตัว Hue and Saturation เนี่ยมันมาพร้อมกับ Layer Mask ฟรีอยู่แล้วนะครับไม่เสียตังค์วิธีการใช้ก็คือเราก็แค่เอาบรัชมาทาถ้าเราอยากจะซ่อนในส่วนที่มันโดนเอฟเฟคของตัว Hue and Saturation เมื่อกี้นะครับแล้วก็สีดำมาทาหรือว่าถ้าอยากจะแสดงแล้วก็สีขาวมาทาแต่ในภาพนี้เราต้องการที่จะซ่อนใช่ไหมครับเราก็ใช้บรัชสีดำมาระบายวิธีการก็คือนะครับแล้วก็เข้าไปที่บรัช Tool ตรงนี้นะครับหรือว่า Hot Key B เลือกมานะครับแล้วเราลงมาดูที่ตรงนี้นะครับforeground กับ background เนี่ยทำให้มันเป็นสีขาวกับสีดำซะถ้ามันเป็นสีอื่นเนี่ยให้กด D นะครับเพื่อที่จะรีเซ็ตถ้ามันเป็นสีแดงสีเงินเนี่ยให้กด D เพื่อที่จะรีเซ็ตแล้วก็กด X นะครับสลับเอาสีดำขึ้นมาเอาสีดำขึ้นมาหมายความว่าบรัชตรงเนี้ย
มันเป็นสีดำแล้วนะครับพร้อมที่จะระบายพอเอาบลัดมาวางไว้นะครับเราจะเห็นกลมๆเนี่ยก็คือขนาดของบลัดนั่นเองนะครับเราก็ปรับขนาดของมันเนี่ยจริงๆมันก็ระบายได้เห็นไหมครับพอผมเริ่มระบายเนี่ยมันก็จะหายละเราปรับขนาดของบลัดเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับพื้นที่ที่จะระบายมากที่สุดใน Mac ให้กด Control Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวานะครับใน Windows ให้กด Alt คลิกขวาเลื่อนเมาส์ซ้ายขวานะครับเป็นการปรับขนาดของบลัดแบบเร็วๆถ้าเลื่อนเมาส์ขึ้นลงเนี่ยมันจะเป็นการปรับ Hardness นะครับให้ Hardness ขอบคมกับขอบฟุ้งแล้ว Hardness เป็น0ก็คือขอบฟุ้งแล้วเราก็เริ่มระบายตรงส่วนอื่นๆที่โดนเอฟเฟคของ Hue and Saturation ด้วยเรียบร้อยใช่มั้ยครับตอนนี้มันก็เหลือแต่ส่วนฟันที่ขาวไปแล้วนะครับแต่ถ้าเข้าไปดูในภาพดูดีๆเนี่ยฟันมันก็ยังไม่ขาวเอ๊ะแล้วอยากจะแก้ไขทีหลังทำได้ไหมนะครับตัว Hue and Saturation Adjustment Layer เนี่ยสามารถแก้ไขได้ง่ายๆเลยเราก็แค่ไปดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปจิ้มที่นิ้วอีกรอบแล้วก็จิ้ม1ทีนะครับคือจิ้มที่นิ้วกลับมาเนี่ยคือมันจะเป็นส่วนที่เราถูกเลือกไว้แล้วนะครับเราก็ไปปรับต่อออยากให้ขาวเยอะๆติดเมื่อกี้มันซีดหน่อยมันเทาหน่อยก็ให้มันกลับมามีซาตูเรชั่นหน่อยแค่นี้เองนะครับลองดูเปรียบเทียบก่อนหลังไหมครับก่อนเหลืองอ๋อยเลยนะครับหลังก่อนหลังนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆเอาไปโพสต์ได้รับรองยิ้มยิงฟันนี่มีแสบตากันบ้างนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการเปลี่ยนสีฟันแบบง่ายๆนะครับเอาไปลองใช้กันดูรับรองฟันขาวใสแบบไม่ต้องไปหาหมอเปลี่ยนสีฟันหรือไปฟอกสีฟันกันเลยก็สำหรับวันนี้นะครับคงจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ PhotoHack Channel ใน YouTube ให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ